เสียงตะโกนดังลั่นสวนผลไม้ถ้าแกอยากได้เงินนักก็ขายส่วนของแกไปสิแต่อย่ามาแตะส่วนของพ่อสมใจน้ำตาไหลพี่พูดกับฉันแบบนี้ได้ยังไงเราเป็นพี่น้องกันนะเธอหันหลังเดินจากไปทั้งน้ำตาแต่ก่อนจะถึงวันนั้นทุกอย่างเริ่มต้นจากตู้ไม้เก่าเพียงใบเดียว เช้าวันนั้นลุงเทียนพ่อค้าของเก่าประจำอำเภอเดินเข้ามาในสวนผลไม้ของเพื่อนเก่าที่เพิ่งจากไปส่วนที่เคยเงียบสงบวันนี้กลับมีเรื่องร้อนใจรออยู่ส่วนของเพื่อนเรายังหอมกลิ่นผลไม้เหมือนเดิมเลยนะในบ้านไม้หลังเก่าสองพี่น้องสมคิดกับสมใจกำลังเถียงกันเรื่องสวนของพ่อจับไปโดยไม่มีใครพบพินัยกรรม พ่อเคยบอกว่าสวนนี้ต้องเป็นของพี่ทำสวนกับพ่อมาทั้งชีวิต แต่พ่อก็เคยบอกฉันว่าจะแบ่งให้ลูกทุกคนเท่ากันนะพี่ ผู้ใหญ่เสริม คนสนิทที่ดูแลสวนมา20 ปียื่นมือเข้ามาไกล่เกลี่ย เขาเสนอว่าถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ขายสวนให้เขาไปเสียแล้วเอาเงินมาแบ่งกัน ขายให้ผมเถอะผมให้ราคายุติธรรมพี่น้องจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันอีก ใจเย็นก่อนเถอะทุกคนของบางอย่างขายไปแล้วซื้อคืนไม่ได้นะบ่ายวันนั้นเสียงทะเลาะดังไปทั้งสวนคำพูดที่รุนแรงถูกโยนใส่กันไปมาจนสมใจหันหลังให้พี่ชายทั้งน้ำตาถ้าแกอยากได้เงินนักก็ขายส่วนของแกไปสิแต่อย่ามาแตะส่วนของพ่อพี่พูดกับฉันแบบนี้ได้ยังไงเราเป็นพี่น้องกันนะ เย็นนั้นลุงเทียนกลับมาที่ร้านตู้ไม้สักเก่าที่ผู้ใหญ่เสริมเอามาขายให้เมื่อเดือนก่อนวางอยู่มุมร้านลุงจำได้ว่ามันคือตู้ประจำห้องนอนของเพื่อนเก่าตู้ใบนี้ทำไมผู้ใหญ่เสริมถึงรีบเอามาขายนักนะมือเก่าของพ่อค้าของเก่าสัมผัสได้ถึงความผิดปกติแผ่นไม้ด้านหลังตู้ขยับได้ข้างในมีซองกระดาษสีเหลืองซีดเป็นพินัยกรรมของเพื่อนเก่าที่ทุกคนตามหา นี่มันลายมือของเพื่อนเราจริงๆด้วย คืนนั้นสมใจนั่งอยู่ลำพังมองรูปถ่ายครอบครัวเก่าๆบ้านที่เคยอบอุ่น กลับเงียบเหงาที่สุดในชีวิต เธอเริ่มคิดว่าจะไม่มีวันได้พี่ชายกลับคืนมาอีกแล้ว พ่อจ๋าลูกไม่ได้อยากได้สวนลูกแค่อยากได้ครอบครัวคืนมา รุ่งเช้าผู้ใหญ่เสริมรีบมาที่ร้านขอซื้อตู้ไม้คืนในราคา2 เท่าแววตาร้อนรนของเขาทำให้ลุงเทียนเข้าใจทุกอย่างตู้ใบนั้นน่ะผมขายผิดใบขอซื้อคืนเถอะให้เท่าไหร่ก็ได้ผู้ใหญ่ครับของที่อยู่ในตู้มันไม่ใช่ของผมและไม่ใช่ของผู้ใหญ่ด้วยที่ศาลาชุมชนต่อหน้าชาวบ้านทั้งหมู่บ้านลุงเทียนเปิดพินัยกรรม ความจริงปรากฏว่าผู้ใหญ่เสริมพบพินัยกรรมตั้งแต่วันแรกแต่ซ่อนมันไว้หวังให้พี่น้องแตกกันแล้วขายสวนให้เขาในราคาถูกพ่อของสมคิดกับสมใจเขียนไว้ชัดเจนส่วนนี้ให้ลูก2 คนดูแลร่วมกันห้ามขายเด็ดขาดผมผิดไปแล้วผมดูแลสวนมาทั้งชีวิตแต่กลับไม่มีอะไรเป็นของตัวเองผมเลยหลงผิด ชาวบ้านไม่ได้ขับไล่ผู้ใหญ่เสริมแต่ตกลงกันว่าให้เขาชดใช้ด้วยการช่วยดูแลสวนต่อไปโดยไม่รับค่าจ้าง1 ฤดูกาลส่วน2 พี่น้องก็จับมือกันอีกครั้งต่อหน้าทุกคนพี่ขอโทษนะสมใจพี่ปล่อยให้ความโลภบังตาจนมองไม่เห็นน้องตัวเองเราเริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะพี่ดูแลสวนของพ่อด้วยกันฤดูเก็บเกี่ยวปีนั้นทั้งหมู่บ้านมาช่วยกันเก็บผลไม้ที่สวน เสียงหัวเราะกลับมาแทนเสียงทะเลาะลุงเทียนยืนมองอยู่ห่างแล้วนึกในใจว่าของเก่าที่มีค่าที่สุดไม่ใช่ตู้ไม้แต่คือความจริงและน้ำใจของผู้คนเห็นไหมล่ะเพื่อนเอ๋ยสวนของแกกลับมามีชีวิตอีกครั้งแล้วความยุติธรรมไม่ได้อยู่ที่ใครได้มากกว่าใครแต่อยู่ที่ความจริงได้ปรากฏและใจของเรากล้ายอมรับมันหากท่านชื่นชอบละครคุณธรรมแบบนี้ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันตอนต่อไปครับ